ตอนนี้แม่กำลังตายอยู่ขา340ค่ะแม่กำลังตายนอนอยู่สงบดีนะคะแมวมันต้องตายมันเป็นโรคชีวิตต้องตายแน่มันต้องตกนรกมันต้องขึ้นสวรรค์ไว้มันไม่ตายมันต้องตายแล้วมันต้องอยู่ในเบาะนี้ของมันที่โลกนี้มันต้องตายแน่ต้องตายแน่ลูกทองก็มากัดเต็มเลยมันก็มาทำเต็มเลยแล้วมันก็มาดุเธอจะจำได้ไหมจำได้เลย